หน้าแล้งนะครับก็มองตรงไหนก็ดูแห้งแล้งไปหมดแม้แต่ดินยังดูแห้งๆไม่มีความชุ่มชื้นหญ้าก็เหี่ยวเฉานะแต่มาดูสระอีกลูกหนึ่งครับสระอีกลูกหนึ่งก็ยังโชคดีครับมีน้ำขังไว้เราขุดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเพื่อเก็บน้ำเก็บน้ำไว้เพื่อให้พื้นที่พอมีน้ำเลี้ยงบ้างนะครับก็ยังดีครับยังพอมีน้ำอยู่นะก็น่าจะผ่านหน้าแล้งอีกเหมือนกันนะครับก็มีสระอยู่2ลูกนะครับอันนี้ก็น่าจะพอผ่านไปได้ครับก็เลยเอามาเก็บภาพมาฝากครับสวัสดีครับ